you get rich by helping others get what they want first ขึ้นหัวข้อมาแบบนี้นะคะคือคุณเนี่ยจะร่ำรวยขึ้นได้โดยการช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการเป็นอันดับแรกก็คือช่วยก่อนแล้วเดี๋ยวเราได้ทีหลังว่างั้นเถอะนะคะ become obsessed with serving others but remember that service does not mean subservience ให้เราเนี่ยไปหมกมุ่นกับการ serve others นะคะ serve ก็คือเหมือนรับใช้ใช่ไหมคำว่ารับใช้เนี่ยในภาษาไทยนะบริการคนอื่นรับใช้คนอื่น but remember แต่จงจำไว้ค่ะว่า service บริการเนี่ยไม่ได้หมายถึง subservience นะคะคือมันจะมีคำว่า subservience อยู่นะคะ subservience คือการที่เรา you're willing to obey the other people too much คือคำว่า service ที่แปลว่าบริการกับคำว่า subservience เนี่ยมันจะต่างกันนะคะคำว่า subservience คือถ้ารับใช้เป็นรับใช้แบบว่ายินดีที่จะน้อมรับคำสั่งทุกๆอย่างมากจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้น business ไม่ใช่สิ่งนั้นนะ business ไม่ใช่การแบบว่ารับใช้จนไม่ลืมหูลืมตานะคะ often we get these two confused คือเราจะสับสนระหว่างสองสิ่งนี้มากเลยนะคะ It should be an honor to provide a genuine service to someone else นะคะคือจริงๆมันควรจะเป็นเกียรติด้วยซ้ำที่เราจะได้ให้บริการที่จริงใจที่แท้จริงกับคนอื่นนะคะ The Japanese certainly think so คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดอย่างนี้นะคะ and their attitude has taken them from financial disaster just 50 years ago to becoming one of the world's most powerful economies คือด้วยความที่คนญี่ปุ่นเขาคิดอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทัศนคติตัวนั้นของพวกเขาเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยจากเจอวิกฤตการหายนะทางการเงินเมื่อ50ปีที่แล้วก็ต้องนับไปเป็น70ปีสิเนาะถ้าถึงวันนี้นะคะเพราะหนังสือเล่มนี้เขียนมา20ปีละโอเคก็ย้อนกลับไป70ปีก็กลายมาเป็นเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งแล้วก็ทรงพลังหนึ่งในเศรษฐกิจที่ถือว่าทรงพลังที่สุดของโลกนะคะก็ด้วย attitude การ serving the others เนี่ยแหละServing others is about finding a way to help answer their needs and interests แต่การ serving others นะคะอยากจะใช้คำศัพท์ทับศัพท์อย่างนี้มากเลยคำว่า serve นะคะก็คือการที่เราบริการหรือการที่เราให้คนอื่นเนี่ยมันคือการค้นหาหนทางที่จะช่วยตอบโจทย์ความต้องการตอบโจทย์ความสนใจของผู้อื่นนั่นเอง It's about helping people achieve what they want มันคือการช่วยเหลือช่วยให้คนเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายที่เขาต้องการได้สิ่งที่เขาต้องการ It could be a small step like getting the food they want มันสามารถเป็นก้าวเล็กๆอย่างเช่นการช่วยเหลือให้คนเนี่ยได้รับอาหารที่เขาต้องการ or something bigger like getting the house they want หรืออะไรบางอย่างที่ใหญ่ขึ้นอย่างการให้บ้านที่พวกเขาต้องการอย่างเงี้ยgetting the house they want when you focus on doing what you can to help others get what they want you will have discovered one of the greatest secrets to success นะคะคือถ้าคุณไปมุ่งเน้นกับการทำอะไรบางอย่างกับการสร้างอะไรบางอย่างเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะว่าเพื่อที่ช่วยเหลือให้คนอื่นได้สิ่งที่พวกเขาต้องการคุณจะได้ค้นพบเลยว่ามันเป็นหนึ่งในความลับที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ This idea has been around for a long time ซึ่งความคิดนี้มันอยู่มานานมากแล้วนะนานกว่า20ปีที่แล้วอีก You may have encountered it in Stephen Covey's The 7 Habits of Highly Successful People You may have heard it in any customer serviceด้วยนะคะ in any customer service course คือไอเดียนี้เนี่ยคุณอาจจะเคยเห็นมันมาก่อนในหนังสือของคุณสตีเฟนโควีที่7นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะ the 7 habits of highly successful people นะคะคุณอาจจะได้ยินมาก่อนในพวกคอร์สที่สอนเรื่อง service mind ต่างๆนะคะ customer service course I learned this from my father ซึ่งผมเรียนรู้สิ่งนี้จากคุณพ่อของผมนั่นเองwho sold electrical goods in the 60s and 70s ซึ่งพ่อของผมเนี่ยก็ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะในช่วงยุค60แล้วก็70เห็นไหมหนังสือเล่มนี้เขียนมานานมากนะคะ Often he would get a call from a customer on a Sunday because something wasn't working ซึ่งบ่อยครั้งมากเลยที่เขาจะได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าในวันอาทิตย์บอกว่ามันมีบางอย่างที่มันเสียมันพัง something wasn't working ก็คือไม่ work ก็หมายถึงว่ามันพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ He and I would set off immediately to go and correct this set off นะคะจะหมายถึงแบบว่าออกไปเลยออกจากบ้านไปเลยนะคะ
ออกจากบ้านทันทีเพื่อที่จะไปแก้ไขสิ่งพวกนั้นนะคะที่แบบมันพังอะไรเสียอะไรพังอย่างเงี้ยเขาก็จะออกไปแก้ไขทันทีนะ His whole focus was they're my customers and my friends why wouldn't I want to help them อ้าวก็พวกเขาเนี่ยคือลูกค้าแล้วก็ยังเป็นเพื่อนของพ่อด้วยนะทำไมพ่อถึงจะไม่ไปช่วยเขาล่ะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พ่อสอนนะคะ and every one of those call-outs was free of charge ซึ่งทุกครั้งที่ลูกค้าเรียกเนี่ยก็ฟรีหมดเลยนะไม่มีค่าใช้จ่าย free of charge with that sort of ethic you can't go wrong นะคะซึ่งด้วยจริยธรรมแบบนั้นด้วยหลักการทำงานแบบนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถแบบว่า can't go wrong คือคุณจะได้ผลลัพธ์ที่แย่อะคือมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะSo the next topic would be give or get one thing the rich know คือคุณให้หรือคุณได้รับหนึ่งสิ่งที่คนรวยรู้ค่ะคือ giving suggests you will end up with less คือการให้เนี่ยมันบอกเป็นในๆนะว่าคุณเหมือนคุณให้ไปแล้วคุณจะเหลือน้อยลงอ่ะ but the laws of nature ensure you end up with more แต่ด้วยกฎของธรรมชาติแล้วเนี่ยจะทำให้แน่ใจค่ะว่าคุณจะได้รับมากขึ้นไม่ใช่น้อยลง many people still don't understand this ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจสิ่งนี้ค่ะ even those that do understand it misuse it หรือแม้ว่าคนที่เข้าใจจริงๆอ่ะก็จะใช้มันในทางที่ผิด or don't use it enough หรือถ้าไม่ใช้ในทางที่ผิดก็ไม่ใช้มันเพียงพอไม่ใช้กฎนี้เพียงพอนะคะ This is strange ซึ่งสิ่งนี้มันแปลกมากเรื่องนี้แปลกมาก because as a principle is ancient is even taught in the Bible ซึ่งตามหลักการแล้วอ่ะมันโบราณมากเลยนะคือมันเป็นหลักการที่มีมาแต่โบราณมันถูกสอนไว้ในหนังสือพระคัมภีร์ Bible ด้วยซ้ำนะคะเรื่อง give and get เนี่ยIn every situation, you can always look for what's in it for you ในทุกๆสถานการณ์นะคะคุณสามารถมองหาว่าเฮ้ยคุณจะได้อะไรจากสิ่งนั้นในสถานการณ์นั้นได้ตลอดแหละ That's a shark style of doing business แต่มันเป็นการทำธุรกิจแบบเขาเรียกว่าอะไร shark style แบบฉลามอะเหมือนว่ากินอย่างเดียว Alternatively, you can look for what's in it for somebody else แต่มันมีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งค่ะคือคุณสามารถมองหาว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรให้สำหรับคนอื่นได้บ้างไม่ใช่กับตัวเองเท่านั้นนะคะ I believe that in business and in relationships we get much further if we always look to give to others first ผมเชื่อว่าในธุรกิจและในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์เลยเราสามารถไปได้ไกลกว่ามากๆนะคะ we can get much further เราไปได้ไกลกว่าเราได้รับมากกว่ามากๆIf we always look to give to others first ถ้าเรามองหาที่จะให้คนอื่นก่อนอยู่เสมอ This may seem a strange concept to many but it actually works ซึ่งไอเดียเนี้ยอาจจะฟังดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่แปลก strange ลงท้ายด้วยเสียงจตัวจอจานอะไรเงี้ยค่ะแต่สั่นๆนิดนึงนะ strange ไม่ใช่แข็งแกร่งนะคะคำว่าแข็งแกร่งเนี่ยจะลงท้ายด้วยเสียง th นะจะเป็น strength อย่างเงี้ยเป็นเสียง th นะคะแต่อันนี้ strange เป็นก็คือแปลกนะคะแปลก a strange concept to many ก็คืออาจจะแปลกสำหรับหลายๆคนแต่เชื่อไหมว่ามันได้ผลจริงๆนะคะมันได้ผล I know of two consultants who do that business very differently ผมรู้จักที่ปรึกษานะคะ2คน consultants คือที่ปรึกษา2คนที่ทำธุรกิจของพวกเขาแตกต่างกันมากๆ very differently อย่างแตกต่างกันอันนี้ตลกมากเขาตั้งชื่อแบบว่าเหมือนให้มันล้อกับชื่ออาดัมกับพระเยซูนะคะอาดัมที่เป็นมนุษย์คนแรกนะผู้ชายคนแรกก็คือเขาบอกว่า Adam is a good salesman who goes in gives the client a standard solution whether it's 100% right or not and gets out with lots of cash คืออาดัมเนี่ยก็เป็นนักขายที่ดีนะ a good salesman นะคะที่ก็เข้าไปหาลูกค้าก็ให้สิ่งที่ลูกค้าต้องการเป็น standard solution เป็นวิธีแก้ปัญหาที่มัน standard อ่ะมันเป็นมาตรฐานอ่ะบอกให้100ก็ให้100อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ 100% right นะคะ 100% right แบบนี้นะคะ or not หรือไม่นะคะ and gets out with lots of cash ก็คือก็ได้ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะออกจากลูกค้าไปก็ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกัน with lots of cash นะคะChris นะเห็นไหมมีการใช้ชื่อ Chris เป็นชื่อพระเยซูซะงั้นนะคะ Chris on the other hand spends a lot of time finding out what the problem is so he can really understand it ในขณะที่คุณคริสเนี่ยค่ะ
ในทางกลับกันนะคะใช้เวลาจำนวนมากใช้เวลามากๆเลยไปกับการหาว่าปัญหาของลูกค้าเนี่ยคืออะไรนะคะ so he can really understand it เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจลูกค้าจริงๆนะคะเข้าใจลูกค้าจริงๆ he would challenge the client เขาก็จะท้าทายลูกค้า and try to give them not only what they want แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้เฉพาะสิ่งที่พวกเขาต้องการนะคะ but something that will help them แต่จะให้และนำเสนอสิ่งที่จะสามารถช่วยลูกค้าได้จริงๆ even if he can't charge for it ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถคิดเงินกับลูกค้าในส่วนที่เพิ่มมาตรงนี้ได้ก็ตามเหมือนกับว่าอาจจะยังไม่มี product หรือว่ามันอาจจะยังไม่มีการยังไม่มีการตั้งราคาสำหรับสิ่งนั้นอะไรเงี้ย Adam makes one quick sell Chris makes a customer for life สิ่งที่แตกต่างคือสิ่งนี้ค่ะคืออดัมเนี่ยเขาสามารถได้เงินได้จริงแต่ได้เร็วๆครั้งเดียว one quick sell but Chris makes a customer for life ก็คือตลอดชีวิตนะคะแต่คริสเนี่ยได้ลูกค้าตลอดชีวิตเลยนะคะ Giving builds trust and relationships that turn one-time prospects into loyal customers การให้เนี่ยมันสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและสร้างความสัมพันธ์ที่มันจะแปลงลูกค้าที่แบบ one time prospect ว่าที่ลูกค้า1ครั้งเนี่ยแบบว่าเขาอาจจะซื้อกับเราแค่ครั้งเดียวให้กลายเป็น loyal customers ให้กลายเป็นลูกค้าแบบว่าลูกค้าที่จงรักภักดีกับเราไปตลอดไปเลยนะคะ but giving is about more than building business แต่การให้เนี่ยมันเป็นมากกว่าการสร้างธุรกิจอีกค่ะ it's a way of being in the world มันเป็นวิถีชีวิตที่แบบมันเป็นวิธีการเป็นมนุษย์การอยู่ในโลกนี้ด้วยซ้ำว่าเราต้อง give ให้คนอื่นนะ it's about being a decent person คำว่า decent นะคะ stress ที่พยางค์แรกนะคะ decent เนี่ยก็คือเป็นคนที่ดีอ่ะเป็นคนที่มี good standard or quality มีมาตรฐานที่ดีมีคุณภาพที่ดีเป็นคนมีคุณภาพถือเขาเรียกว่าพอเรียกว่าเป็น decent human being คือเป็นมนุษย์ที่เรียกอย่างนี้ละกันคือเป็นมนุษย์นั่นแหละเป็นมนุษย์ที่มีคุณสมบัติของมนุษย์ไม่ใช่แค่คนน่ะก็คือ honest and fair มีความยุติธรรมมีความจริงใจ treating people with respect คือการที่เราปฏิบัติกับคนอื่นๆอย่างด้วยความเคารพนะคะก็คือคำว่า decent นะคะ it's about being a decent person นั่นเอง try it for a while and see if I'm right ให้คุณไปลองด้วยตัวเองเลยค่ะสักพักหนึ่ง for a while ก็คือสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ดูว่าผมเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าผมพูดถูกหรือเปล่านะคะ try it for a while and see if I'm right giving doesn't necessarily mean giving money to charity ซึ่งการให้มันไม่ได้หมายถึงการให้เงินเพื่อการกุศลอย่างเดียวนะ it can mean giving your time or energy to your partner friends or kids มันสามารถหมายถึงการให้เวลาการให้พลังงานของเราเนี่ยกับคนรักของเราพาร์ทเนอร์ของเรานะคะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชีวิตนะคะหรือ friends หรือเพื่อนหรือลูกๆของเราด้วยนะคะ it can be doing something nice for a complete stranger มันสามารถหมายถึงการทำอะไรที่ดีๆ doing something nice for a complete stranger complete เนี่ยแปลว่าสมบูรณ์ใช่ไหมพอมาเจอคำว่า stranger ก็คือคนแปลกหน้าเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะเรารู้ไปแล้วว่าคำว่า strange แปลว่าแปลกใช่ไหมพอใส่ er เข้าไปก็กลายเป็น stranger ก็คือจะหมายถึงคนที่แปลกหน้านั่นเองค่ะที่เราไม่รู้จักนะคะ stranger นะคะซึ่งพอใส่คำว่า complete เข้าไปก็คือคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิงก็คือเราไม่รู้จักเลยแม้แต่นิดเดียว a complete stranger something as cheap as a smile or a compliment can bring joy to somebody else and cost you very little บางอย่างที่แบบมันราคาถูกมากอย่างเช่นแบบให้ยิ้มรอยยิ้มสักรอยหนึ่งหรือว่าการที่เราชื่นชมใครสักคนหนึ่งอย่างจริงใจนะคะแค่นิดเดียวเท่านั้นบอกวันนี้เสื้อผ้าคุณสวยจังเลยวันนี้กางเกงคุณสวยมากเลยวันนี้ตาคุณสวยมากๆเลยอย่างเงี้ยได้แค่นี้มันก็สามารถเป็นการให้ได้แล้วค่ะให้ความสุขกับคนอื่น and cost you very little ก็คือแล้วก็ไม่ทำให้คุณเสียเงินอะไรมากเลยนะคะไม่ได้ทำให้คุณเสียเงินมากเลยนะตรงนี้นะ do it but only do it if you genuinely mean itแต่ให้คุณทำมันพวกชมพวกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำเมื่อคุณรู้สึกอย่างแท้จริงคือคุณต้องให้รอยยิ้มให้คำชมอย่างจริงใจด้วยนะคะ genuinely mean it ก็คือรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะต้องรู้สึกแบบนั้นจริงๆด้วย if you have other motives
it will show through เพราะว่าถ้าคุณมีอะไรแอบแฝงอยู่ข้างในมีเจตนาแอบแฝงอยู่ข้างในนะ motives ก็คือเจตนาแอบแฝงนะคะ motives if you have other motives it will show through มันก็จะแสดงให้เห็นออกมาคนจะรู้แน่นอนอันนี้เฟกว่ะ อันนี้ชมแบบชมเฟกแน่ๆนะคะGiving honestly will always bring unexpected pleasures that money just cannot buy การให้อย่างจริงใจเนี่ยมันจะนำความยินดีอย่างไม่คาดฝันมาให้คุณเสมอซึ่งมันเป็นสิ่งที่เงินเนี่ยให้คุณไม่ได้นะคะเงินจะให้คุณไม่ได้เหมือนคุณให้เงินคุณ expect แล้วว่าคุณจะได้รับอะไรถูกไหมแต่การให้โดยที่คุณแบบว่าให้อย่างจริงใจอ่ะคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้รับอะไรกลับมาบ้างนะคะก็เป็นเรื่องก็เป็นหนึ่งในนิสัยของ36 winning habits นะคะที่เขาเอามาอธิบายและขยายความเพิ่มเติมใครอยากดูเพิ่มเติมไปดูได้ใน Facebookเพจ Learn 8 ตอนนี้จะได้เห็นหน้าของมัมด้วยนะคะตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ใน Facebook ของเพจอยู่เหมือนกันนะคะไปดูกันได้นะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็อยู่กับเราที่ Clubhouse เนี่ยแหละค่ะดีแล้วนะคะ so the next one passion is the secret weapon of the rich ข้อที่9นี้Passion is the secret weapon of the rich คือความหลงไหล passion ที่เราพูดกันเนี่ยแหละค่ะคือ secret weapon คืออาวุธค่ะอาวุธที่เป็นอาวุธลับด้วยของคนรวยนะคะแต่เนี้ยมันก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ย passion มันมีผลอะไรขนาดไหนเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันนะคะซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยมันก็เห็นเขารวยนะแต่ก็รู้สึกพอถามเขาว่า passion คุณคืออะไรเขาบอกว่า passion คือเงินนะบอกว่ารักเงินไม่รู้ว่ารักทำได้ทุกธุรกิจแหละแต่ว่ารักเงินที่สุดนะก็เลยถ้า passion คือเงินเนี่ยมันจะไปได้นานแค่ไหนอันนี้ก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะแต่เขาก็ทำได้นะเขาก็รวยก็คือเขาก็คิดไอเดียอะไรที่มันสร้างเงินอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ so let's move on passion is a secret weapon of the rich now so success is rarely if ever an overnight phenomenon เขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันยากมาก rarely คือนานๆครั้งนะคะนานๆครั้งคือแทบจะไม่เกิดขึ้นนะ rarely if ever an overnight phenomenon มันไม่เคยที่จะเป็นปรากฏการณ์ชั่วข้ามคืนค่ะปรากฏการณ์คือ phenomenon เนาะ phenomenon overnight ก็คือชั่วข้ามคืน what you see as a success is invariably the result of years of effort, of failures and restarts, of hurdles cleared and problems avoided สิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากหลายๆปัจจัยค่ะ invariably นะคะหลายๆปัจจัยซึ่งมันก็เป็นผลลัพธ์มาจากระยะเวลายาวนานระยะเวลาหลายปีของความพยายามของความล้มเหลวของการเริ่มต้นใหม่นะคะ restarts นะคะก็คือเริ่มใหม่ล้มลุกใหม่ล้มเจ๊งลุกใหม่นะคะ of hurdles cleared and problems avoided แล้วก็เป็นระยะเวลาแล้วก็จำนวนของปัญหาที่ถูกแก้ไขไปแล้วรวมถึงปัญหาที่พยายามหลีกเลี่ยงด้วยนะ The only things that can fuel such a long drive to success are passion and commitment นะคะสิ่งเดียวนะคะ2สิ่งนี่ค่ะเขาพูด the only things the things ของเขามันเติม s นะคะเราก็เลยพูดว่าสิ่งเดียวไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าหลายๆสิ่งเดียวอย่างนี้เหรอ บอกว่ามันมี the only things อย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่ามันต้องมีมากกว่า1สิ่งนะคะเราใส่ s เข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องสังเกตนะคะว่าเขาพูดยังไงเห็นไหมมันไม่ใช่ว่า the only thing จะใช้กับสิ่งเดียวได้อย่างเดียวมันใช้กับหลายสิ่งก็ได้นะคะ the only things that can fuel ก็คือเป็นเชื้อเพลิงนะคะ fuel เหมือนที่คนไทยน่าจะชอบอ่านว่า fuel มากกว่านะคะแต่จริงๆคืออ่านว่า fuel fuel ที่แปลว่าเติมเชื้อเพลิงเติมน้ำมันเนี่ยแหละค่ะที่แปลว่าน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นแหละนะคะก็คือสิ่งที่จะช่วยให้ขับเคลื่อนนะคะเป็นขับเคลื่อนให้เราแบบว่าขับรถระยะยาวๆได้เพราะว่าเส้นทางการเดินทางไปสู่ความสำเร็จมันยาวไง it's a long drive ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำมันอะไรล่ะที่จะมีคุณภาพเชื้อเพลิงอะไรล่ะที่จะมีคุณภาพเพียงพอที่จะขับเคลื่อนเราให้เดินทางในระยะยาวๆนี้ได้นั่นก็คือ passion and commitment คือความหลงใหลของคุณแล้วก็ความที่คุณกัดไม่ปล่อยนะคะขอเรียก commitment ว่าความกัดไม่ปล่อยก็แล้วกันแต่มันก็จะไปซ้ำอีกละกับคำว่า perseverance นะคะ commitment มันจะเป็นแบบเหมือนคุณตั้งใจทำอะไรแล้วอะแล้วคุณก็ทำมันอย่างต่อเนื่องไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นคุณต้องมี commitment นะ
most people are passionate when they first venture into business คนส่วนใหญ่เลยนะคะมีหมดแหละมี passion มีความหลงใหลหมดแหละตอนเริ่มต้นเท่านั้นตอนเริ่มต้นที่จะเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยวงการธุรกิจก็จะแบบมีไฟมี passion when the excitement is electric and the dream of freedom is vivid ตอนที่เขาเรียกว่าอะไรมันมีความตื่นเต้นมากๆที่มันกำลังแบบว่าลุกโชนขึ้นมาแล้วก็ความฝันของการมีอิสรภาพเนี่ยมันชัดเจนแจ่มชัดในหัวมากๆนะคะ but in most cases business reality sets in within a year แต่ในความเป็นจริงนะคะในความเป็นจริงในหลายๆกรณี in most cases business reality ความเป็นจริงของธุรกิจเนี่ยมันก็จะเริ่มให้เห็น show through within a year ภายใน1 ปีคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าอันนี้มันใช่อย่างที่คิดหรือเปล่า and it turns out to be hard แล้วมันก็จะกลายเป็นงานที่เริ่มยากเริ่มเครียดนะคะ stressful work people get swamped they don't focus on what's important คนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันเยอะจังเลยมันยุ่งมากๆนะคะ swamped นะ they don't focus ก็ไม่สามารถที่จะโฟกัสได้แล้วว่าอะไรมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ควรจะทำนะคะ they don't treat themselves and their staff in the right way แล้วพวกเขาก็ดันไม่ปฏิบัติกับตัวเองในทางที่ถูกที่ควรแล้วก็ยังปฏิบัติกับลูกน้องกับพนักงานกับเพื่อนร่วมงานในทางที่ไม่ถูกด้วยนะคะ it's then that the worst or the best in people appears ซึ่งเมื่อนั้นแหละที่ส่วนที่แย่ที่สุดและหรืออาจจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของคนเนี่ยจะปรากฏขึ้นคือถ้าคุณเป็นคนดีเนาะส่วนที่ดีที่สุดของคุณก็จะปรากฏขึ้นแต่ถ้าคุณแย่นะส่วนที่แย่ที่สุดของคุณก็จะปรากฏขึ้นมา depending on the strength of their personal foundations see page 33 ซึ่งตรงนี้เขาก็จะกลับไปถึงว่ามันจะเป็นส่วนที่แย่หรือส่วนที่ดีที่มันจะปรากฏออกมาก็ขึ้นอยู่กับว่ารากฐานความเป็นคนที่สำเร็จการมีนิสัยมี mindset ที่ถูกต้องของคุณน่ะที่จาก36ข้อนั้นที่ไอพูดถึงในเอพิโซดที่4ที่5ค่ะว่ามันแข็งแรงแค่ไหนถ้าคุณยิ่งมีความแข็งแรงในนิสัย36ข้อนั้นมากๆเนี่ยในช่วงเวลาที่ยากลำบากมันก็จะดึงส่วนที่ดีออกมานะคะมันจะดึงส่วนที่ดีออกมาแต่ถ้าคุณมีตรงนั้นไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยมันจะดึงส่วนที่แย่ออกมานะคะคุณอาจจะแบบว่าตัดสินใจด้วย mindset ที่ผิดที่แย่คุณอาจจะเริ่มแบบว่าเริ่มโกงเริ่มชีทเริ่มยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าคุณมี foundation ตรงนั้นอย่างแข็งแกร่งมีนิสัยแห่งความสำเร็จที่แข็งแกร่งก่อนมาแล้วเจอปัญหาอะไรมันก็จะผ่านไปได้นะคะ For many the passion starts to disappearสำหรับหลายๆคนนะคะไอ้ passion ตรงเนี้ยความหลงไหลไอ้เลยพวกเนี้ยมันก็เริ่มที่จะอันตรธานหายไป disappear นะคะอันตรธานหายไป usually because they lack basic skills to make their business work ซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยไม่มีทักษะนะคะที่เขาเรียกว่าเป็น basic skill เลยเป็นทักษะพื้นฐานด้วยซ้ำที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้ as their passion recedes it's replaced by fear, doubt, worry, and visions of disaster ในขณะที่ความหลงไหลเนี่ยมันเริ่มอันตรธานหายไปมันเริ่มลดน้อยลง recedes นะคะมันก็จะถูกแทนที่ด้วยความหลงไหลถูกแทนที่ด้วย fear ความกลัวน่ากลัวมาก doubt ความสงสัยและไม่ว่าจะเป็นสงสัยตัวเองหรือคนอื่นนะคะ doubt, worry, and visions of disaster ความกังวลแล้วคุณก็จะเห็นภาพหายนะขึ้นมามากกว่าภาพแห่งความสำเร็จอยู่ในหัวจะกลายเป็นวิสัยทัศน์แห่งหายนะแทนนะคะ A salaried stress-free job starts to look pretty good after all ทีนี้ไอ้งานกินเงินเดือนที่แบบไม่ต้องเครียดมากนะคะงานกินเงินเดือนไม่ต้องเครียดมากก็จะดูดีขึ้นมาทันทีแบบว่าอย่างน้อยเป็นลูกน้องเขาก็ไม่ต้องเครียดวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้แน่ๆอย่างเงี้ยpeople start operating in survival mode เมื่อนั้นแหละค่ะคนก็จะเริ่มทำตัวในโหมดที่แบบเอาตัวรอดแล้วจะไม่พัฒนาแล้วstruggling to keep the business afloat คือแค่ให้ business มันให้ธุรกิจมันไปได้ยังยากเลยนะคะจะให้มาพัฒนาอะไรอีกใช่ไหมshort of capital ทีนี้เงินทุนก็จะเริ่มรั่วไหลนะคะ short ที่แปลว่าสั้นนั่นแหละพอมาใช้กับ capital ก็จะหมายถึงเงินทุนเริ่มหมดนะคะ short of capital short of customers เห็นไหมลูกค้าก็สั้นลงด้วยก็คือลูกค้าน้อยลงนั่นเองค่ะขาดนั่นเองค่ะขาดแคลนคำว่า short of time and short of personal satisfaction ไม่มีเวลาก็น้อยลงอีกแล้วก็ความสุขในตัวความพึงพอใจในตัวเองเนี่ยความสุขส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ยิ่งน้อยลงอีกนะคะคือได้หมดเลยนะคะคำว่า short เนี่ย short of capital short of customers short of time short of personal
satisfaction once you're at this stage you can't manage a business ถ้าคุณอยู่ในภาวะนี้นะคุณไม่สามารถบริหารธุรกิจได้แล้วค่ะ you can't think clearly คุณไม่สามารถที่จะคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลอย่างแบบว่าชัดเจนอย่างตรงไปตรงมา see opportunities or motivate and lead your staff คุณไม่สามารถมองเห็นโอกาสแม้ว่ามันจะมากองอยู่ตรงหน้าคุณก็จะมองไม่เห็นมันเพราะคุณก็คิดแต่ว่ามันทำไม่ได้ฉันไม่มีเงินไม่มีคนไม่มีนู่นไม่มีนี่มันมีแต่ความไม่มีอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วคุณก็จะไม่สามารถนำทางพนักงานของคุณได้เลย lead your staff once you lose the passion เมื่อคุณสูญเสียความหลงใหลไปแล้วเนี่ย the death knell has sounded unless the passion can be reborn เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยก็คือใกล้เข้ามาเลยค่ะธุรกิจใกล้ตายก็ความหายนะความสิ้นสุดลงของธุรกิจเนี่ยก็จะคลืบคลานเข้ามานั่นเองค่ะ it's just a matter of time ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะดึง passion กลับมาได้นะคะคุณจะสามารถ like the passion can be reborn ก็คือฟื้นคืนชีพกลับมา it's just a matter of time before the doors are closed for good or the liquidator steps in นะคะก็คือจะหมายถึงว่ามันเป็น it's a matter of time ก็คือขึ้นอยู่กับเวลาแล้วล่ะเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะว่าธุรกิจเนี่ยจะล่มไปตอนไหนนะคะที่ประตูทั้งหมดจะปิดทุกบานเลยนะซึ่งliquidators นะคะ liquidators เนี่ยคำนี้จะแปลว่าคนที่รับผิดชอบในการที่จะเหมือนปิดธุรกิจลงอ่ะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่จะมาปิดธุรกิจแล้วก็บอกให้ทุกคนจ่ายหนี้ทุกอย่างให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนเข้ามาซื้อกิจการอะไรพวกเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร a person responsible for closing down a business and using any profits from the sale to pay its debt คือคนที่มาปิดธุรกิจตัวนี้ลงแล้วก็ใช้มาปิดหรือมาขายธุรกิจตัวนี้ออกไปแล้วก็ใช้เงินที่เหลือเนี่ยในการที่จะจ่ายหนี้ของธุรกิจนั้นๆที่ถ้ายังมีอยู่ก็เราต้องเอา profit ตรงนี้น่ะมาจ่ายไปก็จะเรียกว่า liquidator ไม่รู้ว่าภาษาไทยจะแปลว่ายังไงให้สวยๆนะคะตอนนี้ยังไม่มีศัพท์ที่เป็นทางการตรงนี้นะคะ so if you have lost the passion you have lost the game ถ้าคุณสูญเสียความหลงใหลสูญเสีย passion ไปแล้วเนี่ยคุณก็เหมือนเกมนี่คือแพ้ไปแล้วนะคะ you have got to take steps to keep your passion alive by making sure you love what you do ว้าวนะคุณจะต้องทำอะไรสักอย่างนะเพื่อที่จะทำให้ความหลงใหลของคุณเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ keep it alive keep your passion alive นะคะโดยที่คุณต้องทำให้มั่นใจว่าคุณรักในสิ่งที่คุณทำนะ you love what you do ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อมาค่ะว่าคนรวยเนี่ยDo the rich do what they love or love what they do คนรวยเนี่ยเขาทำในสิ่งที่รักหรือว่าเขารักในสิ่งที่ทำงงไหม Do the rich do what they love or love what they do This challenge is foolproof ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นเกราะกันกระสุนเลยอ่ะเป็นความท้าทายเนี้ยเป็นเหมือนเป็น foolproof นะคะ Find any rich or successful person and I will show you a person who absolutely loves what they do นะคะเขาบอกว่าให้ไปหาคนที่รวยและประสบความสำเร็จนะคะแล้วผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าคนที่เขาแบบรักในสิ่งที่เขาทำมากๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะ It is impossible to achieve long-term success unless you love doing whatever it is you do มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่คุณจะได้ความสำเร็จที่มันเป็นแบบมันระยะยาวอะ long-term success ยกเว้นว่าคุณเนี่ยจะต้องรักในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณทำอะไรนะ You love doing whatever it is you do Every rich famous and successful person I have encountered says exactly the same thing ทุกคนที่ร่ำรวยมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จที่ผมพบเนี่ยที่ผมเคยเจอมาก่อน encounter ก็คือเคยเจอนะคะพูดในสิ่งเดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะ exactly the same thing whether I have interviewed them read about them or listen to them ไม่ว่าผมจะเคยสัมภาษณ์พวกเขาอ่านเกี่ยวกับพวกเขาหรือฟังพวกเขามาก่อน they would happily pay to do what others pay them to do พวกเขาเนี่ยยินดีแล้วอย่างแบบอย่างน่าชื่นตาบานเลยแหละที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะทำสิ่งที่พวกเขาที่พวกเขาทำอ่ะto do what others pay them to do อารมณ์แบบมันจะสับสนนิดนึงนะคะ they would happily pay to do what others pay them to do
คือถึงแม้ว่าตอนนี้คนอื่นเนี่ยจะจ่ายเงินสมมุติว่าเป็นนักแสดงคนอื่นจ่ายเงินจ้างเขาแสดงใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเขายอมจ่ายเงินเพื่อที่จะแสดงด้วยซ้ำนะคะเขาอยากทำมันขนาดนั้นเลย they all find it quite amusing that they get paid to do a job that they would do for nothing คือพวกเขารู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมากๆอ่ะที่พวกเขาได้เงินด้วยจากการทำงานที่พวกเขาแบบจะทำให้ฟรีๆอยู่แล้วอะ they would do it for nothing like ผมอยากแสดงแบบฟรีๆเลยก็ได้แต่ว่าก็แฮปปี้มากๆที่มีคนจ่ายเงินให้นะ if you don't absolutely love what you do if you're not in love with your customers if Monday mornings are not a positive experience for you well perhaps you are in the wrong business ถ้าคุณไม่ได้รักไม่ได้หลงใหลในสิ่งที่คุณทำจริงๆนะแล้วคือถ้าคุณไม่ได้แบบว่าไม่ได้รักลูกค้าของคุณด้วยอะถ้าเช้าวันจันทร์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับคุณเอาล่ะบางทีนะคะ you are in the wrong business probably perhaps ก็คือบางทีนะคะ you are in the wrong business คุณอาจจะอยู่ในธุรกิจหรือในงานที่ผิดแล้วล่ะนะคะถ้าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ if you love what you're doing it's obvious and it's infectious but when you're just going through the motions people notice the minute the passion is not there ถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันจะชัดเจนมากแล้วมันจะแบบว่ามันเหมือนแบบมันติดกันได้อะคือคนเขาก็จะรู้สึกได้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอะ infectious คือมันสามารถเผยแพร่ออกไปได้ง่าย infectious อารมณ์เหมือนเชื้อโรคแพร่เชื้อ infectious นะคะเพราะว่าคำว่า infect ก็มาจากคำว่าติดเชื้อนั่นเองก็แปลว่าติดเชื้อเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำอ่ะคนอื่นเขาก็จะรู้สึกได้เพราะมันแบบเหมือนแพร่กระจายได้ but when you're just going through with emotions แต่ถ้าคุณทำไปงั้นๆน่ะก็ทำไปคนก็จะรู้สึกในนาทีที่แบบมันไม่มีความหลงใหลอยู่ในนั้นคุณไม่มี passion ในการทำงานอะเราจะรู้สึกได้เหมือนเวลาคุณเจอใช่ไหมนักขายที่แบบว่าก็ขายพูดตามสคริปต์ไปแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้รักในสิ่งนี้เขาดูเกลียดงานนี้จังเลยอะแล้วเราก็จะไม่อยากซื้อกับเขานะคะแบบเขาดูเกลียดสินค้าของเขาดูเกลียดบริการของเขานะคะ if you're flat and have no energy ถ้าคุณแบบ flat ก็คือแบบแบนๆเลยอะแบนๆด้านๆเลย and have no energy ไม่มีพลังงานเลย it flows on to your staff to your customers and to your profit มันก็จะไหลไปหาคนของคุณด้วยไหลไปหาลูกค้าของคุณด้วยแล้วก็ไหลไปหาผลกำไรของคุณด้วยค่ะซึ่งว่าแน่นอนว่ามันก็จะ no energy นะคะ money is also an energy นะคะเงินเนี่ยเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ Not every day can be an over the top fun day ซึ่งไม่ใช่ทุกวันหรอกค่ะที่จะกลายเป็นวันที่แบบอุ้ยสนุกสุดเหวี่ยงเลย over the top fun day we all experience daily problems and crises นะคะเราทุกคนเนี่ยประสบพบเจอกับปัญหาอยู่แล้วในทุกๆวันแล้วก็มีcrisis มีวิกฤตอยู่แล้วแหละทุกๆวันไม่ว่ามันจะเป็นอะไร but if you aren't inspired to make a difference then you're in the wrong place นะคะมันขึ้นหน้าใหม่โทษที ขอยาวนิดนึงนะคะคือแต่ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้รับแรงบันดาลใจไม่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้องสร้างความแตกต่างอะไรถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะเป็นอารมณ์ว่าคุณอยู่ในสถานที่ที่ผิดแล้วล่ะ you're in the wrong place คุณไม่ควรอยู่ตรงเนี้ย when you don't get a kick out of serving your customers well or from helping your staff to grow and achieve you aren't enjoying the things that are essential to business success คือถ้าคุณไม่ได้รับความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าความรู้สึกเดี๋ยวนะkicked out let me look for the definition that I could explain it to you kicked out like คือถ้าเราไม่รู้สึกแบบเจ๋งอะไม่รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆในการที่เราจะไปช่วยคนอื่นช่วยลูกค้าเป็นอย่างดีอะแล้วคือช่วยลูกค้าช่วยเพื่อนร่วมงานของเราเพื่อที่จะเติบโตแล้วก็ achieve นะคะแล้วก็ไปสู่เป้าหมายถ้าคุณไม่ได้กำลังสนุกกับสิ่งที่คุณทำอ่ะซึ่งไม่ได้กำลังสนุกกับการช่วยเหลือลูกค้าไม่ได้กำลังสนุกกับการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานทำงานกับเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยซึ่งมันเป็นคีย์มันเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจเลยอะค่ะ Life rewards excellence ชีวิตเนี่ยเขาให้รางวัลเป็น excellence ความยอดเยี่ยม you will never be excellent or rich unless you absolutely passionately love what you're doing คุณจะไม่มีวันไปถึงจุดสูงสุดได้คุณจะไม่มีวันกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ถ้าคุณไม่
รักในสิ่งที่คุณกำลังทำอย่างแท้จริง passionately อย่างหลงไหลอย่างแท้จริง I have a question for you ผมมีคำถามให้คุณครับ You only have one life คุณมีชีวิตแค่1ชีวิตเท่านั้น Why would you want to spend a minute of it doing things you don't love doing ทำไมล่ะทำไมคุณถึงจะอยากใช้เวลาอีกแค่1นาทีไปกับการทำในสิ่งที่คุณไม่รักเพราะ you only have one life why spending a minute of it doing the things you don't love doing อย่างเช่นมารู้สึกได้นะอันนี้ก็สามารถ relate ได้เหมือนกันว่าเนี่ยถ้าไอไม่รักการอ่านจริงๆไอไม่รักในเนื้อหาแบบนี้จริงๆไม่รักในภาษาจริงๆไอก็จะไม่สามารถมาเล่าให้ทุกคนฟังได้ด้วยพลังงานแบบนี้ไอจะไม่สามารถมานั่งอ่าน2ภาษาใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนี่ยค่ะแบบว่าทุกวันใช้พลังงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่สามารถทำได้นะคะถ้ามันไม่รักนะคะแต่ถ้าเรารักอันไหนเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เขาทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขาทำเรารู้สึกว่าเขารักในสิ่งที่เขากำลังทำนะคะเราก็จะอยากสนับสนุนไปเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ so ทีนี้นะคะแล้วทำยังไงล่ะ when the passion is gone แล้วถ้า passion มันหมดไปล่ะทำยังไง don't be afraid to abandon ship and take a long swim เขาบอกว่าอย่ากลัวค่ะ don't be afraid อย่ากลัวที่จะ abandon คือละทิ้งเรือสละเรือ abandon ship ก็คือเรือนั่นเองสละเรือ and take a long swim แล้วว่ายน้ำไปเลยค่ะยาวๆเฮ้ยกระโดดลงจากเรือแล้วว่ายน้ำเลยอย่างนี้เหรอWhen the passion is gone เมื่อความหลงไหลเนี่ยค่ะมันหายไปนะคะมันอันตรธานหายไป and the excitement has deserted you นะคะ deserted you เดี๋ยวขออนุญาตเช็คstress ตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะถูกแล้วเขายังเชื่อว่าออกเสียงถูกแล้วนะคะคำว่าdesert ที่แปลว่าคืบคลานเข้ามาหาไม่ใช่สิเรียกว่าทิ้งละทิ้งเราไป to leave somebody without help or support ก็คือทิ้งเราไปโดยที่ไม่เหลือการสนับสนุนไม่เหลือความช่วยเหลืออะไรไว้เลยนะคะคือคำว่า desert นะคะนึกถึงภาพทะเลทรายเพราะว่ามันเขียนเหมือนกันเป๊ะนะคะภาพทะเลทรายแต่คำว่าทะเลทรายซึ่งเป็นคำนามเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะทะเลทรายจะเน้นเสียงหนักที่พยางค์แรกเพราะฉะนั้นเขาจะออกเสียงว่า desert สระเอะนะคะ desert แต่คำว่า desert นะคะจะเน้นเสียงหนักที่พยางค์ที่2เห็นไหมพอเน้นเสียงหนักต่างกันวิธีออกเสียงมันจะต่างกันทันทีนะคะ desert นะคะก็คือการละทิ้งแบบว่าทิ้งไปเลยไม่ใยดีนะคะก็คือเขาบอกว่าเมื่อ passion มันหายไปแล้วความตื่นเต้นนั้นน่ะมันก็ทิ้งคุณไปแล้ว คือมันหายจากคุณไปแล้วนั่นแหละแต่เขาไม่อยากใช้คำเดิมนะคะภาษาอังกฤษก็เลยจะมีคำศัพท์อื่นๆที่มันมีความหมายเหมือนกันเยอะเพราะว่าเขาไม่อยากพูดซ้ำนะคะ has deserted you have to ask yourself if you're in the right place คุณจะต้องถามตัวเองค่ะว่าคุณเนี่ยอยู่ในที่ที่ถูกที่ควรหรือเปล่าฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันโอเคไหมนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่มัมถามตัวเองอยู่เหมือนกันเวลามัมเริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วมัมอยากรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยฉันชอบหรือเปล่าผ่านทำไปสักแบบ6เดือน1ปีไม่ประมาณ6เดือนไม่เกินนั้นหรอกก็จะเริ่มถามตัวเองว่าเฮ้ย passion มันไปแล้วอะฉันจะโอเคไหมนะถ้าฉันจะต้องทำสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตถ้าฉันโอเคฉันทำต่อแต่ถ้าฉันไม่โอเคมัมรีบทิ้งเลยค่ะไปเอาอย่างอื่นเลยมัมจะไปเอาอย่างอื่นเลยคือทิ้งไปเลยแล้วก็ไปรีบลองทำอย่างอื่นในช่วงระยะเวลาที่เรายังอายุน้อยๆอย่างเงี้ยอายุแบบ20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรีบลองรีบทิ้งรีบลองรีบทิ้งรีบถามตัวเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้ทำงานแบบนี้ตลอดชีวิตได้หรือเปล่าจะให้แบบนี้ให้กับคนเนี่ยได้หรือเปล่าไปตลอดชีวิตฉันจะยังมีความสุขไหมเนี่ยค่ะก็เป็นอันนี้ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะคะก็ if the answer is yes ถ้าคำตอบคือใช่ then you have to recommit and rediscover that passion ถ้าคำตอบคือใช่นะคะคุณก็ต้อง recommit คุณก็ต้องแบบว่าสัญญากับตัวเองใหม่ให้คำมั่นกับตัวเองใหม่ recommit and rediscover the passion ให้คุณค้นหาความหลงใหลที่หายไปขึ้นมาใหม่ and if it is no ถ้าคำตอบคือ no ไม่ don't be afraid to give up and you are to become what you might be อย่ากลัวค่ะที่จะยอมแพ้อย่ากลัวที่จะยอมแพ้แล้วก็ give up what you are to become what you might be นะคะก็คืออย่ากลัวที่จะยอมแพ้ว่าเฮ้ยฉันเคยอยากเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้คุณต้อง flexible ด้วยนะ you have to be flexible and be brutally honest to yourself คุณจะต้องจริงใจกับตัวเองมากๆต้องยอมรับว่าเฮ้ยใช่ฉันอาจจะไม่ชอบอันนี้จริงๆก็ได้แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนขี้แพ้หรืออะไรนะ
แต่ก็อย่าถึงขนาดต้องแบบว่าต้องถามแบบอยากถามอย่างแท้จริงอ่ะมันมีเส้นบางๆอยู่ระหว่างแบบว่าคนจับจดอ่ะแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ทำอะไรสักทีกับคนที่เขารู้จักตัวเองจริงๆแล้วเขาพยายามค้นหาตัวเองจริงๆนะคะSo, at his seminars, real estate wizard John McGrath asks his audience what the level of excitement and passion is for their business. ที่งานสัมมนานะคะคุณจอห์นแมคกราธซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อมดอสังหาชื่อเจ๋งอะฉายาดีมากเลยนะคะพ่อมดอสังหาคุณก็ได้ถามผู้ฟังนะคะผู้ฟังก็คือคนที่ไปร่วมสัมมนาว่าเฮ้ยเลเวลนะคะระดับของความตื่นเต้นระดับของความหลงไหลของคุณที่มีกับธุรกิจของคุณเนี่ยมันอยู่เลเวลไหน The scale is from 1 to 10 ซึ่งมีระดับอยู่ตั้งแต่1ถึง10นะคะ meaning with 10 meaning that you're totally consumed and loving every minute of it ถ้าให้คะแนน10หมายถึงว่าคุณแบบคุณรักทุกๆนาทีที่คุณทำธุรกิจของคุณเลย and 1แล้วก็ให้1 meaning that you barely register a pulse beat คุณแบบหัวใจแทบไม่เต้นเลยนะคะ register a pulse beat barely คือแทบจะไม่เลยนะคะก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะตอนนี้ก็มีไลฟ์อยู่ใน Facebook ด้วยนะคะ Facebook Learn It มาดูไลฟ์ดูเห็นหน้ากันได้นะถ้าอยากรู้จักหน้าค่าตากันนะคะโอเคต่อ sorry แล้วก็Usually, most of his audience rate themselves around 5 or 6. That's incredible. ซึ่งปกติแล้วนะคะปกติแล้วผู้ชมในคนที่ไปเข้าร่วมงานสัมมนาจะให้คะแนนตัวเองอยู่ที่ประมาณ5หรือ6ซึ่งนั่นแบบ incredible คือมันไม่น่าเชื่อเลยอ่ะมันไม่น่าเชื่อเลย impossible or very difficult to believe มันแบบยากมากที่จะเชื่อนะคะคือมันแทบเป็นไปไม่ได้ This means most people accept mediocrity from themselves and from their lives มันหมายความว่าคนส่วนใหญ่ยอมรับความแบบ mediocrity ความงั้นความกลางๆจากตัวพวกเขาเองและจากชีวิตของตัวเองอารมณ์แบบฉันพอใจแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องมีความสุขมากๆก็ได้ไม่ต้องทำอะไรที่รักสุดๆก็ได้ทำอยู่แค่นี้ก็ได้ก็คือยอมรับอะไรที่มันกลางๆอะค่ะ accept mediocrity this is why most people go through life earning average money and being averagely happy ก็เนี่ยแหละค่ะคือสาเหตุว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงใช้ชีวิต go through life แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่หาเงินได้แบบงั้นๆได้แบบกลางๆแล้วก็มีความสุขแบบกลางๆเหมือนกัน averagely happy is the 8s 9s and 10s who end up with a lot แต่มันคือคนที่ได้คะแนนเรทตัวเองให้ได้ประมาณ8 9 10นั่นแหละค่ะที่จะมีมากกว่า end up with a lot ที่สุดท้ายแล้วจะลงด้วยการที่เขามีมากกว่าทั้งเงินและความสุข the ones with the excitement and passion for what they do ก็คือคนที่มีความหลงไหลและมีความตื่นเต้นให้กับสิ่งที่พวกเขาทำนั่นเองนะอันนี้เจ๋งมากเลยนะคะ P comes immediately before C in a rich person's alphabet เขาบอกว่าตัว P เนี่ยมาก่อน comes immediately before C comes immediately ก็คือมาก่อนทันทีมาก่อนตัว C อ่ะทันทีนะคะคือ P4 ก็คือ passion commitment นะคะคืออยู่ต่อกันน่ะอยู่ PC อย่างนี้เลย P passion and then commitment in a rich person's alphabet ในการเรียงลำดับตัวหนังสือของคนที่สำเร็จนะคะ passion จะมาก่อนตัว C ก็คือ commitment passion is meaningless without commitment แต่ต้องบอกว่าความหลงไหลมันไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะโดยที่ไม่มี commitment ก็คือตัว C เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องมาคู่กันนะคะ commitment and passion เนาะเขาบอกว่า commitment is commitment is what takes a passionate dream and makes it real นะคะ commitment เนี่ยแหละคือการกัดไม่ปล่อยการสู้ไม่ถอยการที่ทำสิ่งที่ตัวเองทำอย่างไม่ลดละนะคะคือสิ่งที่จะทำให้ความหลงไหลเนี่ยมันสิ่งที่จะทำให้ความฝันอันน่าหลงไหลของตัวเองเนี่ยมันกลายเป็นจริงขึ้นมา it drives you to keep going despite the barriers in your way มันก็จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ barriers มันจะมี barrier มีเกราะป้องกันเกราะอะไรต่างๆขึ้นมามันก็จะทำให้คุณเนี่ยก้าวข้ามผ่านอุปสรรคพวกนั้นไปได้ above all else เหนือสิ่งอื่นใด above all else นะคะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ above all else นั่นแหละแต่ว่าเชื่อมเสียงนะคะเชื่อมเสียงมันก็เลยกลายเป็น above all else อย่างนี้นะคะ commitment means accepting what you have to do to reach your dream การ commitment เนี่ยค่ะหมายถึงการที่คุณยอมรับว่า
accepting what you have to do to reach your dream การยอมรับว่าเฮ้ยฉันต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้นะเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายบรรลุความฝันของตัวเอง In life anything worthwhile comes with a price ในชีวิตนะคะอะไรก็ตามที่มีค่าเนี่ยมันจะมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเสมอ Paying the price means paying your dues in time, sweat, tears and discipline การจ่ายราคานั้นเนี่ยมันหมายถึงคุณต้องจ่ายค่างวดของคุณ dues จ่ายในเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาหยาดเหงื่อ sweat, tears น้ำตาและ discipline และวินัยตัวนี้สำคัญมากนะ discipline author Jim Rohn Jim Rohn นี่ my favorite เลย my idol เลยนะคะ Jim Rohn ผู้เขียนนะคะผู้เขียนเขาไม่ได้ผู้เขียนด้วยแหละเขาเป็น speaker ด้วยนะคะ Jim Rohn เนี่ย JIMROHN ไปตามหาได้นะใน YouTube คือแบบโอ้โห speech เขานี่คือแบบ top notch มากนะคะดีมากๆเลย author Jim Rohn points out that we all must suffer from one of two pains the pain of discipline or the pain of regret เราทุกคนเนี่ยค่ะจะต้องทนทุกข์ทรมานจากหนึ่งในสองความเจ็บปวดนี้หนึ่งก็คือ the pain of discipline เป็นความเจ็บปวดจากการมีวินัยหรือจะเป็นความเจ็บปวดจากการรู้งี้น่ะการเสียใจทีหลังนั่นเองค่ะ regret รู้งี้น่ะยังไงก็เจ็บอ่ะคุณจะเจ็บจากการที่คุณลงมือทำหรือคุณจะเจ็บจากการที่คุณไม่ลงมือทำคุณเลือกเอา we must suffer the pain of discipline to achieve what we want เราเนี่ยต้องนะคะsuffer ก็คือได้รับความทุกข์ทรมานนะคะ we must suffer the pain of discipline to achieve what we want เราเนี่ยจะต้องประสบพบเจอกับความเจ็บปวดจากการมีวินัยเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการ or the pain of regret at not achieving it หรือจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นแหละหรือว่าแบบเหมือนคือเราไม่ทำแล้วเราก็ไม่ได้บรรลุอ่ะก็เจ็บเหมือนกันนะคะ the difference is that the pain of discipline weighs ounces while the pain of regret weighs tons แต่ความต่างคือความเจ็บปวดจากวินัยเนี่ยค่ะมันน้ำหนักแค่เป็นเรียกว่าเป็นออนส์ละกันน้ำหนักแบบเป็นออนส์แต่ว่าความเจ็บปวดจากการเสียใจทีหลังหรือจากความรู้งี้อ่ะมันน้ำหนักเป็นตันเลยนะความเจ็บปวดน้ำหนักมันไม่เท่ากันนะคะ take yourself forward to the end of your life and imagine yourself with the weight of regret นะคะให้คุณเอาตัวเองไป forward ไปข้างหน้าถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตของคุณ to the end of your life แล้วก็ลองจินตนาการภาพตัวเองดูค่ะว่าในวันสุดท้ายของชีวิตน่ะถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะมันจะความน้ำหนักของความรู้สึกผิดหวังในตัวเองอ่ะมันจะหนักแค่ไหนคุณลองนึกภาพดูว่าในอีก20หรือ50ปีหรือ30ปีข้างหน้าแล้วคุณยังอยู่ที่เดิมคุณจะรู้สึกเสียใจแค่ไหนที่คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้สังคมไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ใครเลยสักคนอย่างเงี้ยค่ะแม้แต่ตัวเองนะคะแม้แต่ความสุขที่ตัวเองจะได้อะก็ยังไม่ทิ้งไว้ให้เลยคุณจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนลองคิดถึงน้ำหนักตรงนั้นดู It's not a pleasant thought ใช่ค่ะมันไม่ใช่ไอเดียมันไม่ใช่ความคิดที่ pleasant ที่น่ารื่นรมที่น่าพิสมัยเลย pleasant นะคะ All it takes to shift that weight is some discipline and commitment now ซึ่งสิ่งที่จะเปลี่ยนภาพสุดท้ายของคุณได้ตอนนั้นก็คือ discipline นะคะวินัยนั่นเองและ commitment The good news is that discipline will also make your dreams real and make them real now ข่าวดีก็คือไอ้วินัยตัวนี้แหละค่ะที่จะทำให้ความฝันของคุณมันกลายเป็นจริงและทำให้มันกลายเป็นจริงณตอนนี้ได้เลยนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเวลาน่าจะใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะต่อกันอีกสัก2 หน้ากับอีกติ่งหนึ่งนะคะ2 หน้ากับอีกติ่งหนึ่งเนาะโอเคนิดเดียวค่ะนิดเดียวต่อนะ pay before you enter นี่แอบออกเสียง British เห็นไหม enter แต่ว่าไม่ออกเสียง r แต่ถ้าเป็นออกเสียง r ด้วยมันจะเป็นละ enter จะมีเสียง r อยู่ด้วยนะคะให้คุณจ่ายก่อนที่คุณจะเข้าค่ะเหมือนจ่ายค่าเข้าpay before you enter to be successful เพื่อที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ at some point you will need to work long and hard นะคะการที่จะประสบความสำเร็จณจุดหนึ่งเนี่ยคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำงานแบบว่า long คือใช้เวลาระยะยาวนานแล้วก็ทำงานหนักด้วย this doesn't mean that you must spend your whole life working ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตของคุณเนี่ยทำแต่งานนะคะ balance is equally important นะคะ
การมีสมดุลเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน equally ก็คือเท่ากันนะคะ or life will have no meaning ไม่งั้นชีวิตมันก็จะไม่มีความหมายนะคะ when you're aiming at success เวลาที่คุณแบบว่าพุ่งเป้าไปที่ความสำเร็จแล้วเนี่ย however 8 hours a day is just for survival แต่ยังไงก็ตามนะคะอันนี้มัมไฮไลท์ไว้ตัวเขียวๆเลยนะ8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เอาไว้สำหรับมีชีวิตรอดเท่านั้นนะคะ survival mode แค่เอาตัวรอดไปวันๆ more is where success begins แต่มากกว่า8 ชั่วโมงเนี่ยแหละคือจุดที่ความสำเร็จจะเริ่มต้นขึ้นค่ะอารมณ์แบบบางคนแบบว่าเฮ้ยต้องมีบาลานซ์แล้ว8 ชั่วโมงอ่ะก็ทำแค่นี้แล้วก็ไม่ทำต่อไม่ศึกษาไม่อะไรต่อเลยนะคะ8 ชั่วโมงคือจบแบบว่าเป็น9 to 5อย่างเงี้ยหรองาน9 to 5นะคะbeing committed means being prepared to do whatever it takes แต่การที่คุณเขาบอกว่า being committed การที่คุณแบบว่า commit นะคะ commit อยากใช้ทับศัพท์ไปเลยอะเราพูดถึงคำนี้มาหลายรอบแล้วอะ being committed หมายถึงการที่คุณเนี่ยเตรียมตัวที่จะทำ whatever it takes อะไรก็ตามที่มันจำเป็นต้องทำ whatever it takes นะคะ while also having the ability to enjoy the journey ในขณะที่คุณยังสามารถที่จะenjoy the journey คุณยังสามารถสนุกไปกับสิ่งนั้นได้ไปกับเส้นทางนี้ได้อะอารมณ์เหมือนกับว่าสมมุติว่ามัมบอกว่ามัมอ่านหนังสือเนี่ยใช้พลังนะถือเป็นการทำงานอย่างหนึ่งเหมือนกันเฮ้ยแต่มัมจะบอกว่ามันมีความสุขที่ได้อ่านที่ได้ทำสิ่งนี้ที่ได้พูดที่ได้แชร์มันคือความสุขเพราะฉะนั้นในสำหรับตัวมัมแล้วมันก็จะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่งานงงไหมคือ I still have the ability to enjoy the journey to enjoy the work I'm doing เวลาที่มัมทำบทเรียนสอนภาษาเวลาที่สอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัมก็จะรู้สึกมีความสุขรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทำงานอยู่อะแล้วคนอื่นมองเข้ามาเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำงานเยอะจังทั้งที่ตัวเราจะรู้สึกว่าไม่เห็นเยอะเลยทำงานตอนไหนรู้สึกสบายๆนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบสิ่งนี้นะคะโอเคต่อนะ Look at any sports star ไปดูพวกดาวรุ่งทางด้านกีฬาต่างๆ On nearly every occasion you will see the near perfect swing เดี๋ยวมันถูกปะเนี่ย alright เราในทุกตอนเลยนะ every occasion ในทุกๆโอกาสเลยคุณจะเห็นเลยว่าเขาจะมีสวิงมีฟอร์มที่แบบว่า near perfect คือใกล้เคียงความสำเร็จใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบเลยล่ะสมมติว่าดูนักกอล์ฟละกัน that reliably brilliant performance ที่มันแบบ reliably ก็คือไว้วางใจได้เชื่อถือได้นะคะ brilliant ก็คือสุดยอดเป็น performance การแสดงหรือการเขาเรียกว่าอะไร performance คือผลมันคือการเหมือนถ้าเป็นละครก็คือการแสดงถ้าเป็นกีฬาก็คือการเล่นคือมันคือ performance นะคะการเล่นถ้าเป็นนักร้องคือการร้องอย่างเงี้ยก็คือเป็น performance แบบนั้นนะคะ brilliant performance but what you never see are the months years and even decades of practice dedicated to achieving this แต่สิ่งที่คุณจะไม่เคยเห็นเลยนะคะคุณจะเห็นแค่เฮ้ยทำไมโรนัลโดหรือว่าทำไมเมสซี่ยิงแต่ละทีนี่คือแบบโอ้โหมันสวยงามมากเลยอ่ะมันเป๊ะทุกช็อตเลยคนชูต3 คะแนนก็ชูตไปดิลงแบบว่า 90% อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบท่าก็สวยคนสวิงกอล์ฟอะไรเงี้ยท่าสวยทุกครั้งเขาทำได้ยังไงมันดูเหมือนไม่พยายามเป็นเพราะพรสวรรค์เหรอYou never see other monthsระยะเวลาหลายเดือนค่ะระยะเวลาหลายปี years and even decades of practice หรือแม้แต่ decades ก็คือระยะเวลาเป็น10 ปีที่เขาได้ฝึกเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นได้เพื่อจะให้วงสวิงเนี่ยมัน perfect near perfect ทุกช็อตทุกครั้งนะคะมันใช้เวลานานมากในการฝึก basics ตรงนี้ before you or anyone else ever heard of them they have paid the price in advance ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีชื่อเสียงแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่คุณจะรู้จักเขาแล้วอะตั้งแต่ก่อนที่ใครๆจะรู้จักเขาได้จ่ายราคาล่วงหน้ามาแล้ว they have paid the price in advance เขาได้จ่ายราคาค่างวดค่าชื่อเสียงเป็นหยาดเหงื่อแรงงานเป็น energy ที่เขาแบบว่าทุ่มเทไปบางคนนักกีฬาบางคนนอนแค่แบบ4 ชั่วโมงสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนทำงานเป็น millionaires ทุกวันนี้นอนก็ยังนอนน้อยอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จ่ายเป็นราคาพวกนี้ไปนะคะ This doesn't just apply to business successes and sports stars ซึ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับความสำเร็จในด้านธุรกิจเท่านั้นนะคะไม่ได้เกิดกับนักกีฬาดาวรุ่งเท่านั้น It goes with being a great teacher มันมากับ
ซึ่งมันแอพพลายกับทุกอาชีพแบบไม่ว่าจะเป็นครูที่ยอดเยี่ยม a great teacher a great musician เป็นนักดนตรีที่เยี่ยมยอด a great parent เป็นพ่อแม่ที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน anything อะไรก็ตามมันต้องผ่านการเรียนรู้มันต้องผ่านการตกผลึกมาเสมอนะคะ I know one of the leading immunologists in Sydney นะคะ or at least she was นะคะขออนุญาตเปิดว่าคำว่า immunologist คืออาชีพอะไรนะคะน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับการภูมิคุ้มกันหน่อยเนาะเพราะว่า immune แปลว่าภูมิคุ้มกันใส่ logist เข้าไปนะคะก็คือ immunologist ก็คือคนที่ทำงานในการทำพวกวัคซีนอะไรพวกนี้ค่ะimmunologist นะคะทำคิดค้นวัคซีนคิดค้นวิธีที่จะต้านทานโรคนะคะเพราะว่าคำว่า immune ก็คือภูมิคุ้มกันใช่ไหม logist เข้าไปก็กลายเป็นคนนะคะ immunologist in Sydney ซึ่งอาศัยอยู่ที่ซิดนีย์เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ or at least she was ซึ่งเขาบอกพูดว่า she was แปลว่าเคยเป็นเพราะมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะอย่างน้อยเธอก็เคยเป็นนะคะ she decided to pay the price for being the parent that she wanted to be เธอเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะจ่ายเงินเขาไม่ได้เรียกว่าจ่ายเงินอะ pay the price จ่ายค่าเขาจะเรียกว่าอะไรอะ price ในภาษาอังกฤษที่ไม่ได้ในภาษาไทยที่มันไม่ได้แปลว่าเงินจ่ายค่างวดเหรอค่างวดของการที่จะเป็นพ่อแม่ของการที่จะกลายเป็นแม่ที่เธออยากจะเป็นนะคะ she sacrificed a huge income a prestigious career the benefits of years of training and an assured future คือเธอได้เสียสละรายได้มหาศาลเส้นทางอาชีพที่ดูมีเกียรตินะคะแล้วก็ benefits of years of training and assured future ก็คือเธอละทิ้งอนาคตที่มั่นคงของเธอไปเลย so she could look after her child เพื่อที่เธอจะได้ดูแลลูกได้อย่างดีที่สุดคือเธออยากเป็น a great parent มากกว่าที่จะเป็น an immunologist นะคะ she decided on what she wanted and committed herself to it เธอก็ตัดสินใจค่ะว่าเธออยากจะได้อะไรแล้วเธอก็ทำสิ่งนั้นอย่างตั้งมั่นตั้งใจต่อไป no matter what it costs ไม่ว่ามันจะต้องจ่ายเป็นราคาเท่าไหร่จะต้องมีต้นทุนเท่าไหร่ now she's a success at the sort of mother she wanted to be แล้วเธอก็ได้เป็นสมใจอยากค่ะคือเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกสาวของเธอนั่นเอง there's a price for everything มันมีราคาที่คุณต้องจ่ายสำหรับทุกๆอย่างเลยในชีวิต you need to find out what it is and pay it upfront and in full คุณจะต้องหาค่ะว่าคุณจะต้องจ่ายอะไรมันอาจจะไม่ใช่มาในรูปของตัวเงินไงคุณอาจจะต้องจ่ายเวลานอนคุณอาจจะต้องจ่ายเวลาในการทำงานที่มากขึ้นอาจจะต้องจ่ายเวลาที่อาจจะลดลงในการที่ไปแฮงเอาท์ได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องจ่ายมันนะคะซึ่งเขาบอกว่า pay it upfront ให้คุณจ่ายไว้ล่วงหน้าวางเงินไว้เลยล่วงหน้าผมเอาอันนี้ in full แล้วจ่ายเต็มด้วยจ่ายให้เต็มค่ะนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้โอ้9:10แล้วนะคะ9:10ละ alright ก็คิดว่าแต่มันยังเหลืออีกอันนึงอ่ะก่อนที่มันจะเหลืออีก1หัวข้อก่อนที่มันจะไปข้อต่อไปนะคะเดี๋ยวนะต่อดีไหมเนี่ยwait ในอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อ persist and prosper persist ก็คือ persist คือการไม่ปล่อยอะค่ะ persist คือดื้อด้านแต่เป็นดื้อในทางที่ดีนะand prosper แล้วก็งอกงามดื้อด้านแต่งอกงามนะคะดื้อด้านเสร็จงอกงามขึ้นไป Life's way of testing your true beliefs is to make things difficult มันมีวิธีหนึ่งของชีวิตอะค่ะที่เขาจะเอาไว้ทดสอบความเชื่อที่แท้จริงของคุณคือการทำสิ่งต่างๆให้มันยากเข้าไว้ is to make things difficult for you. There were many occasions when I felt like giving up นะคะมันมีหลายตอนมากที่ผมรู้สึกเหมือนอยากจะยอมแพ้ Years ago หลายปีที่ผ่านมานะคะซึ่งคุณก็ต้องนับไป20กว่าปีที่ผ่านมานั่นแหละ When I was looking for a job ตอนที่ผมกำลังมองหางานเนาะ I reached a state of despair and thought I was beaten ผมเนี่ยมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าเป็น bottom จุดต่ำสุดของชีวิตแล้วคือสิ้นหวังมากๆ despair แล้วก็คิดว่าผมเนี่ยไม่ได้แล้วอะ I was beaten รู้สึกเหมือนถูกทุบตีอย่างหนักมาเลย I had no money ผมไม่มีเงินเลย no way of paying debts and few paying customers ไม่มีวิธีเลยที่จะจ่ายหนี้นะคะคือ no way of paying debts นะคะแล้วก็มีลูกค้าที่จ่ายเงินให้ผมเนี่ยน้อยมากๆ I was eating plain rice because it was all I could afford ผมเนี่ยกินข้าวเปล่าเฉยๆนะคะซึ่งมัน
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมซื้อได้แค่อย่างเดียวนะคะมันเป็นทั้งหมดแล้วที่ผมสามารถซื้อได้นะคะ the only thing you can do is persist สิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือการทำต่อไป persist นะคะ continue to do something despite difficulties or opposition in a way that can seem unreasonable คือ persist เนี่ยมันจะมีความต่างจากคำว่า commit นิดนึงตรงที่คำว่า persist ก็คือการที่ทำอะไรต่อเนื่องไปตลอดทั้งที่มันมีอุปสรรคเข้ามาแทรกในวิถีทางที่มันอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลก็ตามนี่คือความต่างระหว่าง persist กับ commit นะคะ commit คือทำสิ่งที่ตั้งเป้าไว้ไม่ย่อท้อต่อเป้าหมายแต่ persist เนี่ยก็ทำเหมือนกันคือทำต่อเนื่องเหมือนกันไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรแต่มันอาจจะเป็นในทางที่ unreasonable way อาจจะดูเหมือนดื้อด้านอารมณ์เหมือนดื้อด้านไปทางนั้นนะคะ persist แต่มันเป็นความหมายที่เป็นบวกนะ persist นะคะ once you have made the decision to persist and you reach the other side simply pushing through a difficulty is never as bad as it seemed at the time เขาบอกว่าเมื่อคุณ once you have made the decision to persist เมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าจะทำต่อว่าจะเอาทำต่อไปแล้วคุณก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว and you reach the other side เมื่อคุณแบบว่าสามารถ achieve the goal ได้แล้วเนี่ยการก้าวผ่านความเลวร้ายพวกนั้นความ difficulty นะคะความยากลำบากพวกนั้นเนี่ยมันจะดูไม่ได้แย่ขึ้นมาทันทีอ่ะเหมือนเราผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วอ่ะพอเรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอีกด้านหนึ่งแล้วอ่ะเราจะรู้สึกว่าเรามองกลับไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ it's not as bad as it seemed at that time แต่ตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่ามันแย่มากเลยนะแต่ว่าพอเรามองกลับมานะคะมันก็จะรู้สึกว่าดีแล้วแหละที่ผ่านจุดนั้นมาได้ however while persistence is critical there is a bit more to it than simply persisting แต่ยังไงก็ตามนะคะในขณะที่การ persistence มันเป็นเรื่องสำคัญก็จริง critical สำคัญก็จริงมันยังมีอีกค่ะมันไม่ใช่แค่การที่คุณดื้อด้านทะลุไปเรื่อยๆนะคะ You've probably heard the saying if at first you don't succeed try and try it again คุณอาจจะเคยได้ยินคำพังเพยสุภาษิตว่าเฮ้ยถ้าครั้งแรกคุณยังไม่ประสบความสำเร็จลองแล้วก็ลองอีกครั้งThis is all well and good and of course you should never give up on your dreams อันเนี้ยก็เป็นคำที่โอเค all well and good ก็ดีนะแน่นอนว่าคุณไม่ควรจะยอมแพ้ให้กับความยอมทิ้งความฝันของคุณง่ายๆอยู่แล้ว but if you know something just isn't working แต่ถ้าคุณรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ work อ่ะ it's vital to stop doing itมันสำคัญเหมือนกันค่ะ is vital ก็คือแบบเหมือนเป็นจุดตายเลยนะ vital นะคะ vital นะคะ necessary คือจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องหยุดทำสิ่งนั้นก่อน and try a new approach และต้องลองด้วยวิธีการใหม่ไม่ใช่ว่าโอเคไม่ work แล้วก็ทำต่อไปทำแบบเดิม ทำแบบเดิมมันก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมนะคะwhat gets you here won't get you there อะไรนะคะที่ทำให้คุณมาถึงจุดนี้จะไม่ทำให้คุณไปถึงจุดนั้นคุณเข้าใจไหมอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมาถึงจุดเนี้ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณไปได้ไกลอีกข้างหน้าเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนวิธีการด้วยค่ะ you have to try a new approach okay persistence is important for success but it's essential to be open-minded and flexible in how you set about achieving itคือการกัดไม่ปล่อยกันดื้อด้านทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันสำคัญมากค่ะต้องมีเลยแหละต้องมีแต่มันก็สำคัญเช่นเดียวกันเนี่ยเขาใช้คำว่า important อันหนึ่งเสร็จปั๊บเขาก็มาใช้คำว่า essential อีกอันหนึ่งซึ่งแปลเหมือนกันนะคะก็คือสำคัญเหมือนกันมันก็เลยสำคัญเหมือนกันที่จะต้องเปิดใจให้กว้างๆ open minded and flexible ก็คือยืดหยุ่นด้วยว่าคุณจะใช้วิธีไหนในการบรรลุเป้าหมายคือเป้าหมายยังเหมือนเดิมแต่คุณเปลี่ยนวิธีได้นึกออกไหมคุณเปลี่ยนวิธีได้แต่วิธีพวกนั้นมันก็ต้อง based on 36 นิสัยแห่งความสำเร็จต้องมี mindset ที่ดีด้วยนะคะ if you try something and it doesn't work ถ้าคุณลองอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ work อ่ะ don't try again อย่าเพิ่งพยายามอีกทีนึง until you have figured out why you failed จนกว่าคุณจะได้รู้ว่าแล้วที่มันไม่เวิร์กอะเพราะอะไร ไม่ใช่แบบไม่เวิร์กทำใหม่ทำเหมือนเดิมนะคะ No doubt you have heard the story of Thomas Edison who tried thousands of times to invent a light bulb
ไม่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณต้องได้ยินเรื่องของโทมัสเอดิสันมาก่อนแน่ๆผู้ผลิตหลอดไฟอะค่ะที่ทดลองมาเป็นหมื่นครั้งนะคะเป็นพันๆครั้งเนี่ยที่จะคิดค้นไลท์บอล์บขึ้นมาก็คือไลท์บอล์บหลอดไฟนะคะหลอดไฟ Napoleon Hill author of Think and Grow Rich แม้แต่ Napoleon Hill นะคะผู้เขียนหนังสือเรื่องคิดแล้วรวย Think and Grow Rich asked him what he would be doing now if his 10,000th experiment had failed. Edison replied คือคุณนโปเลียนเนี่ยก็ไปถามโทมัสเอดิสันนะคะว่าเฮ้ยแล้วถ้าคุณจะทำยังไงอ่ะคุณตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรอยู่ถ้าการทดลองครั้งที่ 1,000 ครั้งที่10,000ของคุณเนี่ยมันก็ล้มเหลวเหมือนกันล่ะเอดิสันก็เลยตอบว่า Edison replied นะคะ I would not be standing here talking to you ผมก็คงจะไม่มายืนคุยกับคุณอยู่อย่างนี้หรอก I would be in my laboratory conducting the next experiment ผมก็คงจะอยู่ในห้องแลบของผมในห้องทดลองของผมแล้วก็กำลังทำการทดลองต่อไปอยู่นั่นแหละ Edison did not talk of conducting the same experiment Edison ไม่ได้พูดถึงการทดลองแบบเดิมนะคะ the same experiment again He didn't do the same experiment over and over and hope that it would work next time เขาไม่ได้ทำเหมือนเดิมแล้วคาดหวังว่ามันจะ work ในครั้งถัดไปนึกออกไหม rather แทนที่จะเป็นอย่างนั้น rather he learned from his mistakes เขาเรียนรู้จากความผิดของเขาความผิดพลาดของเขา and then tried a different tack แล้วก็ลองด้วยวิธีที่แตกต่างกันด้วย tack ที่ต่างกัน tack ก็ที่เป็นคำว่า tactic นั่นแหละค่ะก็คือวิธีการนั่นแหละวิธีการ tack T-A-C-K tack This sounds obvious มันฟังดูชัดมากถูกปะมันแบบใครๆก็รู้ปะ but in many cases people just don't do it แต่ในหลายกรณีคนไม่ทำมันอะคนก็ไม่ทำมันนะ they go on and on doing the same thing and expecting a different result พวกเขาก็ go on and on ก็ทำต่อไปอะทำเหมือนเดิม doing the same thing แล้วก็คาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างออกไปแต่ทำเหมือนเดิมนะcause เหมือนเดิมคุณจะ expect result ที่แตกต่างไปไม่ได้นะคะ expecting a different result อย่างเงี้ย this is a major reason why people never achieve their dreams and simply give up เนี่ยแหละค่ะก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยบรรลุถึงความฝันของตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็ยอมแพ้ไปอย่างนั้นเองนะคะโอเคก็จบของวันนี้นะคะจบแล้วของวันนี้ว้าวรู้สึกขอบคุณตัวเองมากเลยที่อ่านมาถึงตอนนี้ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะสวัสดีคุณปีสวัสดีคุณจิระสวัสดีพี่น้ำตาลด้วยนะคะไม่ทราบว่ายังอยู่หรือเปล่าหรือว่าเริ่มทำงานกันไปแล้วยังอยู่ค่ะยังอยู่ฟังตลอดเลยแล้วก็ฟังแล้วก็เนาะคนอ่านนี่แบบสุดจริงๆถ้าไม่มีแพชชั่นทำไม่ได้เนาะอ่าน1 ชั่วโมงกว่าไม่ได้หยุดเลยนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะดีด้วยนะเนื้อหาดีด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้ำตาลขอบคุณมากเลยวันนี้เราก็เน้นเรื่องของ commitment กับ passion เนาะเรื่องความหลงใหลแล้วของพี่น้ำตาลล่ะคะเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเท่าที่ฟังมาเนาะพี่น้ำตาลจับประเด็นได้หลักๆที่น่าสนใจเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ3 เรื่องเนาะก็คือค่ะเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของแบบself the other ใช่ไหมคะก็คือการให้เนาะอันนี้คือจะบอกว่ามันจริงย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเองนะตอนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆอะค่ะคือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่เนี่ยมันยากเนาะการที่เราจะเห็นว่ามันเติบโตแล้วกระทั่งไปจนถึงประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือตอนที่เริ่มคนเดียวนะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งบริษัทมันก็เติบโตมีน้องๆหลายคนนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราโตได้ก็มาจากนี่เลยเหมือนที่น้องมัมอ่านในตำรานะก็คือ serve the other คือการให้คนอื่นเนาะถามว่าเราให้ยังไงคือตอนที่ทำงานต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าเนี่ยทำงานกับลูกค้าเวลาลูกค้าเรียกไปพบนะคะจะไปตลอดลูกค้าให้ทำอะไรจะไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินเลยคือจะทำให้ลูกค้าก่อนบริการให้ก่อนคืองานเราก็จะเป็นธุรกิจกึ่งบริการเนาะคือก็จะแบบทำให้ก่อนโดยไม่ได้สนใจไม่ได้ถามว่าจะมีค่าจ้างเท่าไหร่มีค่าบริการเท่าไหร่ก็คือจะไม่เคยพูดถึงเลยก็คือไปคุยกับลูกค้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าก่อน 1-2 สเต็ปนะคะคือทำให้ฟรีๆโดยไม่ได้เสนอราคาไม่ได้อะไรเลยมันก็จะออกแนวแบบกึ่งคอนซัลท์นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันก็มีต้นทุนมีอะไรแหละแต่เราก็ไม่เคยคิดนะคะแล้วก็ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าลูกค้าจะติดนะคะคือลูกค้าก็จะพูดเสมอว่าไม่เคยเจอคนแบบเราโดยที่ทำงานโดยที่ไม่ได้ถามเรื่อง
เรื่องเงินเลยว่างานเนี้ยมีงบประมาณเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวนะแต่หมายถึงว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ทำงานแบบนี้หลังจากที่พี่น้ำตาลเจอนะคนอื่นเขาก็จะแบบว่าอย่างเช่นเรียกไปรับบีฟงานก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายขั้นต้นก่อนถึงจะไปอะไรเงี้ยแต่ตัวเองเนี่ยแต่ทำมาก็คือไปก็ไปได้ไม่ได้สนใจนะก็คือไปให้บริการให้ความดีใจลูกค้าว่าอ๋อเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยเราช่วยได้นะเราช่วยในสเต็ปแรก1-2อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาพอใจแล้วเขายินดีเดี๋ยวเขาก็ตามมาเองแหละก็ด้วยการทำงานแบบนี้นะคะก็ทำให้มีลูกค้าเนี่ยมาซัพพอร์ตเยอะมาใช้บริการเยอะแล้วนอกเหนือจากนั้นน่ะเราก็ยังมีบริการเพิ่มเติมโดยที่ไม่ได้คิดตังค์นะก็คือมีลูกค้ารายนึงบอกว่าเป็นลูกค้าระดับประเทศเลยนะก็มาใช้บริการซึ่งเราก็เป็นตัวเล็กๆแหละแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนทำแล้วอะไรที่แบบทุ่มสุดตัวคือให้อ่ะคือชอบช่วยเหลือชอบให้มากกว่าอย่างเช่นเขาแบบลูกค้าแบบมีนัดอย่างเช่นนะจะไปตีกอล์ฟเขามาจากต่างถิ่นอะไรเงี้ยเราก็จะนัดกวนกอล์ฟให้บริการจองนู่นจองนี่ให้แบบทำตัวแบบช่วยเหลือลูกค้าโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะก็ปรากฏว่าพอเราทำไปสักพักเนี่ยลูกค้าก็โยนงบมาให้เลยก้อนหนึ่งแบบพอสมควรว่าผมชอบนิสัยคุณนะแต่คุณเป็นคนที่ทำงานโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลยแล้วก็ทำงานด้วยใจเห็นความจริงใจอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราโตมาจากลูกค้าแบบนี้นะคะจนกระทั่งเราก็มาได้ยาวไกลมากเนาะก็16ปีเต็มๆนะคะจากการที่เป็นคนทำงานแบบนี้เนาะก็จะคอนเฟิร์มว่าการที่ทำอะไรด้วยการให้ก่อนเนี่ยเป็นผู้ให้ก่อนเนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมามันอาจจะได้มากกว่าที่เราให้เขาไปเนาะแต่เราไม่ได้คาดหวังนะว่าเราจะได้คือจงให้อย่างมีหวังแต่อย่าคาดหวังว่าจะได้อะไรกลับไปนะคะอันนี้ในเรื่องของการให้เนาะส่วนอันที่2คือเรื่องของการหมดแพชชั่นเนาะเมื่อกี้บอกแล้วว่าพอเราสำเร็จเนี่ยซักเซสเนี่ยพี่น้ำตาลทำมาประมาณ16ปีนะคะบริษัทที่ว่ามาก็เติบโตมาเต็มที่จนถึงจุดนึงมือเดะเลยรู้สึกแบบหมดแพชชั่นนั่นแหละคงจะใช้คำนี้จริงๆเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าพอทำไปมันก็จะกลายเป็นวนลูปเดิมไงทำไปแล้วก็มีแบบเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราหมดแพชชั่นอะแต่มันจะมีทรายบางอย่างมันสะท้อนออกมาให้เราเห็นว่าคือเราเริ่มไม่ได้โฟกัสที่งานเราก็เริ่มไปเดินทางไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยคือธุรกิจเราก็หลุดโฟกัสเนาะแล้วแบบเราไม่ได้รู้สึกแบบเวลาไปเซอร์วิสลูกค้าเนี่ยพอลูกค้าอะไรเก่าๆก็โตเหมือนเราเนาะเราก็แบบมันบางคนก็แบบผู้บริหารบางคนก็ย้ายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆเราก็จะใช้น้องๆเนี่ยเป็นคนเซอร์วิสแต่พอเราหมดแพชชั่นแล้วหมดไฟอ่ะมันกลายเป็นว่าคนรอบๆข้างเราเนี่ยค่ะโดยเฉพาะน้องๆของเราเขาก็จะรู้สึกแบบไม่มี energy อ่ะอันนี้เรื่องจริงเนาะตอนสุดท้ายตัวเองก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าตกลงแล้วยูจะไปต่อหรือยูจะพอแค่นี้อะไรเงี้ยคือหมดแพชชั่นแล้วนะจริงๆก็เลยแบบตัดสินใจว่าโอเคถ้าไปต่อก็คงมันไม่ได้มีฟีลแบบหลงไหลแบบอยากจะให้ชอบแบบจะเซอร์วิสตลอดเวลาซึ่งตอนนั้นที่ทำงานเนี่ยมันก็จะเข้าข้อที่แบบว่าไม่ใช่แบบ9 to 5นะไม่ได้ทำงาน8 ชั่วโมงนะคือทำงานเขาเรียกอะไร7 วันเต็มไม่มีวันหยุดเลยแต่ทำไปไม่ได้รู้สึกเหนื่อยนะคะทำด้วยความสุขสนุกแล้วก็หลงไหลกับมันมากในช่วงนั้นน่ะแต่พอช่วงนึงเนี่ยที่บอกมันผ่านไป10 กว่าปีมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าไอ้ความหลงไหลมันเริ่มหายไปแบบไปเซอร์วิสลูกค้าหรือไม่เป็นไรใครก็ไปเซอร์วิสได้ส่งน้องๆไปอะไรเงี้ยนะมันก็ทำให้รู้สึกว่ายอดขายแล้วมันก็เริ่มดรอปลงเนาะสุดท้ายก็เลยรู้สึกว่ามาเวรเนี่ยพอละอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนที่เขาพูดเลยค่ะว่ายน้ำยาวๆไปเลยหยุดค่ะแล้วก็หยุดไปได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วล่ะก็เดี๋ยวจะมาเริ่มหาแพชชั่นใหม่เนาะก็จะมาเริ่มทำอย่างอื่นทำธุรกิจอื่นนะคะอันนี้ก็จะลิงก์ในเรื่องของการหมดแพชชั่นแต่ไม่ได้แปลว่าหมดแล้วแบบจะทำอื่นไม่ได้นะก็หาในเรื่องของแพชชั่นใหม่เนาะทีนี้ถามว่าการที่เราจะทำในสิ่งที่เรารักหรือหาแพชชั่นตัวเองให้เจอหรือหาตัวเองให้เจอนั่นนะคือบางทีมันพูดง่ายนะถามว่าคนอาจจะถามว่าแล้วทำยังไงถึงจะหาตัวเองเจอจะหาแพชชั่นของตัวเองเจอทำยังไงนะคะพี่น้ำตาลมีคำถามง่ายๆอยู่3 ข้อนะสำหรับคนฟังที่อยากจะหาตัวตนเนาะก็คือ1ให้ดูว่าอะไรก็แล้วแต่ระหว่างที่เราทำนะระหว่างที่ทำนะคะเราทำแล้วเราสนุกแล้วเรามีความสุขในการทำอันที่2เมื่อเราทำแล้วเราอยากจะทำมันอีกทำแล้วอยากทำอีกอยากทำซ้ำไปเรื่อยๆโดยไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อหรืออะไรนะคะทำแล้วอยากทำอีกข้อสุดท้ายมีคนบอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันดีมากเขาชอบมากมีประโยชน์มากอันเนี้ยแค่3อย่างเนี้ยถ้าเราเจอก็ถือว่าอันนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่เราทำด้วยแพชชั่นแล้วล่ะอย่างที่น้องมัมมาอ่านเนี่ยก็เกิดแพชชั่นหนึ่งสิ่งหนึ่งที่พี่ตาลทำโดยที่
เรียกได้ว่ามีแพชชั่นก็ได้นะเป็นนิสัยจากการให้นั่นแหละค่ะก็คือในการที่มาเปิดคลับครบเครื่องอสังหาเนาะพูดให้ข้อมูลความรู้แบ่งปันประสบการณ์ในคลับเฮาส์เนี่ยนะจริงๆก็เปิดมานานแล้วนะตั้งแต่ประมาณปลายกุมภาเนาะจนถึงเดือนเนี้ยก็9 เดือนกว่าจะ10 เดือนแล้วนะคะก็พูดโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะแต่พูดไปเนี่ยคือเราทำแล้วเรามีความสุขแล้วก็สนุกกับมันทำแล้วก็ทำได้เรื่อยๆมันจะคนละฟิลกับทำธุรกิจนะคะอันนี้คือแพชชั่นที่ทำโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรหรือว่าใดๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขให้มากกว่าแต่สิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันก็คือฟีดแบ็กจากคนข้างหลังคนก็มาขอบคุณว่าข้อมูลที่เราให้ที่เราแชร์มันเป็นประโยชน์สำหรับเขานะมันก็ทำให้เขาหลุดพ้นบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยถามว่าเงินน่ะมันมีไหมคือณตอนนี้ก็ถามว่าทำตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้หวังเงินแล้วแต่ถามว่ามันก็มีนะคะคือเรื่องของสปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็เข้ามาด้านหลังคือในเรื่องของเพจมากกว่าแต่มันก็จะไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อสิ่งนั้นนะเราก็จะดูว่าถ้ามันซัพพอร์ตเขาได้เราก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คืออยากแชร์ให้ฟังประมาณนี้ค่ะโอ้ยดีมากๆเลยค่ะพี่น้ำตาลขอบคุณมากๆเลยเป็นประสบการณ์จริงเหมือนเราได้ทฤษฎีเนาะแล้วพี่น้ำตาลก็มาเสริมด้วยประสบการณ์จริงที่ประสบพบเจอมาซึ่งมันก็ตรงกันใช่ไหมคะสุดยอดใช่ส่วน almost เลยจ้ะเนาะสุดยอดมากๆเลยจริงๆแบบดีมากๆเลยรู้สึกI'm so grateful that I'm here รู้สึกขอบคุณที่ตัวเองอยู่ตรงนี้ ก็เลยได้ฟังพี่น้ำตาลคือถ้าปกติก็จะไม่ได้ฟังพี่น้ำตาลไง ถ้าเราไม่ได้ทำตรงนี้นะคะสุดยอดอ่ะดีจริงๆต้องขอบคุณน้องมัมด้วยนะปกติเรื่อง soft skill อะไรพวกนี้พี่น้ำตาลจะไม่ไปพูดเซสชั่นอื่นเลยนะคะเพราะว่าสังหารพี่ก็จะโฟกัสเฉพาะ how to ไปเลยเนาะในเรื่องของเส้นทางเส้นทางที่เราเดินมาจนเรา success เนี่ยเราก็จะไม่ได้พูดถึงเลยยกเว้นก็จะมีบางห้องที่เขาเชิญไปเป็น guest speaker อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้ไปพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดบ้างแต่ว่าอันนั้นมันช่วง Clubhouse เปิดใหม่ๆก็ไปพูดหลายเซสชั่นเหมือนกันแต่พอนานๆมาเหมือนกับว่าก็พูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมาฟังอาศัยตามฟังไปเวลาไปเป็นไปจอยเซสชั่นอื่นๆประมาณนี้อันนี้ต้องขอบคุณน้องมัมด้วยนะที่เปิดเซสชั่นแล้วก็ได้มีโอกาสมาแชร์ให้คุณผู้ฟังในเรื่องของประสบการณ์เผื่อจะเป็นข้อคิดแนวคิดนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณพี่น้ำตาลมากๆเลยค่ะจริงๆมัมเชื่อนะว่าคือมัมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคนเราเนาะถึงแม้ว่าเราฟัง how to ไปเยอะๆอ่ะเราฟัง how to อย่างเนี้ยมีคนเขียนหนังสือทำขายของ drop shipping ทำอสังหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คือถ้ามันขาด mindset ที่ถูกต้องอ่ะมันว่ามันก็ไปยากเหมือนกันนะโดยเฉพาะ mindset ว่าเชื่อว่าทำไม่ได้อ่ะรู้1 ถึง 10เลยhow to เนี่ยจริงๆแล้วถ้าอ่านเยอะๆนะไม่ลงมือทำมันก็จะจำไม่ได้มันก็จะลืมแต่ว่าถ้าเป็น mindset ที่มันถูกต้องมันจะฝังอยู่ในหัวเลยค่ะไม่ว่าจะไปเจอเครื่องมือหรือว่าทัวร์อะไรก็จะหยิบมาใช้ได้หมดบางที how to มันจะตามหลังมาถ้าเกิดเรามี mindset ที่ถูกต้องนะอันนี้ confirmเนาะเหมือนมองหาแล้วก็จะมองเห็นเองแต่คุณจะทำยังไงให้สมองคุณมองหาสิ่งที่ถูกต้องได้นะคะไม่งั้นคือก็จะไปมองหาด้วยวิธีผิดๆอ่ะแบบไปในทางสีเทาอะไรอย่างนี้ไปก็อาจจะเป็นได้เนาะมันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเรื่อง soft skill พวกเนี้ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ก่อนด้วยซ้ำนะคะสำหรับมัมนะเพราะว่ามัมก็เห็นจริงๆเห็นด้วยนะจริงๆพี่น้ำตาลมี mindset ที่ถูกต้องถูกปูพื้นมาตั้งแต่เด็กนะคะการที่จะมี mindset โดยที่มันอยู่ในร่องในรอยถูกต้องแบบนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆวันนึงมันจะคิดได้เองนะมันต้องถูกการฝึกมาก่อนถึงแม้ว่าตอนเด็กเราถูกปลูกฝังมาบางคนอาจจะมี mindset ตอนโตก็ได้นะคะมันสามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้เนาะแต่ว่าก็จะต้องฝึกคิดแหละแต่เมื่อกี้น้องไม้พูดค่อนข้างดีนะคือเรื่องของ how to ถ้าเกิดว่าเลือกวิธีการที่มันผิดบอกสีเทาๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เติบโตอย่างยั่งยืนเนาะก็คือจริงๆเราก็จะบอกเสมอว่าถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในบนพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรมที่ดีเนี่ยนะคะเราก็จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนแน่นอนอันนี้คอนเฟิร์มเลยนะคะว่า mindset มาก่อน how to ค่ะใช่แล้วสุดยอดมากๆเลยพี่น้ำตาลมันดีใจมากเลยที่เราได้รู้จักกันเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ดีใจกับผู้ฟังทุกท่านในห้องด้วยนะคะที่ได้อยู่ในห้องนี้ด้วยกันนะคะดีใจมากๆนะคะก็ I'm so grateful like when I listen to you I always feel so thankful and grateful to be here listening to this คือรู้สึกขอบคุณกตัญญูจะเรียกว่าอะไรภาษาไทยgrateful รู้สึกขอบคุณมาก ก็ appreciate แล้วใช่ appreciate ใช่ไหมthank you for your kind word นะคะขอบคุณเช่นกันyeah you have
you have given so much through people's life คุณแบบว่าพี่น้ำตาลได้สร้างแรงบันดาลใจซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคือใช่ค่ะที่พี่น้ำตาลพูดมันถูกต้องเลยเวลามีคน back channel มาหาเราเนาะบอกว่าอันนี้เป็นกำลังดีมากๆเลยเขาได้ประโยชน์มันจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับเราจริงๆค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีค่ามากขึ้นกับสิ่งที่เราทำเราได้หลงเหลืออะไรไว้ให้ใครสักคนเหมือนเราได้ส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยดีมากๆเลยเนาะพี่น้ำตาลได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะคะบอกเลยว่าเป็นหนังสือในการให้แรงบันดาลใจเพียวๆเลยแต่ว่าชื่อหนังสือมันจะเป็น how to แต่มันไม่ใช่ how to นะคะถ้าเกิดคุณผู้ฟังอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับตัวเองหรือคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะสามารถนำหนังสือเล่มนี้ไปให้ลูกอ่านเองได้รับรองว่าการันตีว่าหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจมาเต็มและที่สำคัญจะได้ mindset ที่น้ำตาลถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้ว mindset ตัวนี้ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะจริงๆตัวเองเป็นเด็กแบบต่างจังหวัดนะเกิดมาแบบพ่อแม่ก็แบบชาวไร่ชาวนาปกตินี่เลยแต่ว่าตัวเองก็สามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยตัวเองแล้วก็สักเซสได้นะคะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าพ่อโจรสอนให้รวย4 ปี400 ล้านนะคะลองไปเซิร์ชดูได้เอาชื่อหนังสือไปเซิร์ชน่าจะมีขายใน Shopee นะคะอันนี้หนังสือเนี่ยเขียนนานแล้วเมื่อปี2559แต่เป็นเบสเซลเลอร์นะคะแล้วก็ขายดีมากแล้วก็โรงเรียนตามต่างจังหวัดเนี่ยก็ขอไปเยอะมากเพื่อที่จะไปแจกนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนม.ปลายนะคะมัธยมปลายคือแจกไปแบบเยอะมากนะคะอันนั้นคือตอนแรกเคยเขียนไว้ในโปรไฟล์นะแล้วก็แบบว่าหลังๆมันคือเป็นหนังสือที่ผลิตนานแล้วมันก็ทำให้ถูกดึงออกจากเชลฟ์แต่ว่ามันจะอยู่ที่เอเจนต์อยู่นะคะเขาเหมือนจะมีคนฟังเคยไปหาเจอแล้วมันอยู่ใน Shopee นะคะลองไปเอาชื่อหนังสือไปเซิร์ชดูนะคะเซิร์ชคำว่า4 ปี400 ล้านก็ได้มันจะขึ้นมานะคะก็จะเห็นใน Shopee เล่มก็ประมาณ100เศษๆนะคะเป็นหนังสือให้แรงบันดาลใจอันนี้ลองไปตามอ่านได้นะคะขอบคุณค่ะเสิร์ชแล้วในร้านหนังสือนี่คือหมดเลยนะคะใน Shopee ก็หมด โอ้โหมันน่าจะมีอยู่นะชื่อหนังสือมีคนแบ็กชาแนลมาพ่อโจรสอนให้รวย4 ปี400 ล้านนะคะถามว่าทำไมต้องบอกว่าพ่อโจรเพราะจริงๆเป็นคนที่อ่านหนังสือโรเบิร์ตใช่ไหมคะเขาที่เขาเรียกว่าพ่อโจรสอนพ่อรวยสอนลูกใช่ไหมที่เราก็เลยมองว่าการที่คนรวยสอนให้ลูกรวยนั้นมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าพ่อคนจนๆคนนึงจะสอนให้ลูกรวยได้นั้นมันไม่ธรรมดาแน่นอนก็เลยจะต้องเขียนหนังสือตัวนี้ออกมาเพื่อจะส่งต่อแนวคิดไม่อยากเป็นสูญหายไปกับตัวเองนะคะว่าให้มันเป็นมรดกทางความคิดเผื่อจะแล้วก็จะพูดเสมอว่าคนมีวาสนาเท่านั้นนะจะได้เจอหนังสือเล่มนี้ขอบคุณค่ะไอ้ยะขอบคุณค่ะเฮ้ยเจอแล้วเว็บหนึ่งนะคะไปหาได้เลยนะคะมีขายอยู่นะคะนี่อยากจะเอามาอ่านเลยเนี่ยแค่วิธีตั้งชื่อหนังสือก็เจ๋งแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวจะขอปิดใน Facebook ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาฟังกันในวันนี้เดี๋ยวไปฟังย้อนหลังได้ใน YouTube นะคะถ้าใครเพิ่งมาหรือมาไม่ทันเนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ตอน 8 โมงเช้านะคะ